ยไปมาหรือยังหนิงพาไปขึ้นจุดชมวิวดูทะเลมุมสูงที่กำลังฮิตของอำเภอประทิวจังหวัดชุมพรใช่แล้วค่ะจุดชมวิวเขาทุ่งยางตั้งอยู่ใกล้ๆกับแฮปปี้บาร์นั่นเองทางขึ้นตามแนวเขาไม่สูงมากแต่ท้าทายมีปีนป่ายนิดหน่อยให้พอตื่นเต้นถึงแล้วต้องร้องวู้สวยจังวิวโค้งอ่าวทุ่งยางอย่างสวยยิ่งตอนที่หนิงขึ้นไปทะเลสายปิ๊งสมแล้วที่เป็นจุดเช็คอินยอดฮิตของจังหวัดชุมพร